ไปมีเหรอครับไม่พุงต้องล้มตะคืนแล้วแผ่นหมดครับโรงงานยังยุบครับต้องบ้านกินบัตรเหลือไอ้มดแนวปกตินะครับนี่หัวบ้านนะบ้านผมกับโดนก็หลายครับเป็นร้อยมั้ง